ายได้เปล่าได้เปล่าจับได้เปล่าเขาเป็นไรอ่ะเอาอายขอดแว่นเนี่ยล้างน้ำอ่ะแล้วก็ใส่ดีๆถอดแว่นล้างน้ำก่อนดูหายใจเข้าไงหายใจเข้าไปในแว่นไงหรือก็เบิกอยู่มือไม่ต้องไปจับเชือกหรอกมันไม่จมอยู่แล้วเนี่ยปล่อยไม่จม